ฝากไข่เราต้องทำอะไรบ้างทำไมถึงต้อง27 ถึง 35 27เนี่ยก็จะเริ่มหาผู้ชายยากนิดนึงมันต้องวางยาหรืออะไรปากเป็นมิดเลยเหรอคะค่ะปากมิด2 ต้นช่วงให้ฮอร์โมนเราจะกลายเป็นแบบก็อดซิลล่าเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะยังเบยอยู่ใช่สวัสดีค่ะทุกคนมิ้นกำลังจะไปฝากไข่ค่ะหลายคนจะงงว่ามิ้นมีแฟนแล้วเหรอมิ้นจะแต่งงานเหรอมิ้นจะมีลูกแล้วเหรอมิ้นจะปิดเพจหรือเปล่าเปล่าค่ะคือมินนะวันนี้ในวัย30นิดๆเนี่ยยังมีความสุขกับการมีอิสระออกไปเดินทางทำงานได้ออกไปเที่ยวได้ออกทำเพจไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะมีลูกเลยสักนิดเดียวแต่ทีนี้ที่จะไปฝากไข่เนี่ยบางคนจะคิดว่ามันเหมาะสำหรับคนมีแฟนแล้วกำลังวางแผนแต่งงานเตรียมมีลูกอะไรเงี้ยเปล่าเลยคนโสดสนิทก็สามารถไปทำได้แล้วมันคิดว่ามันดีมากด้วยนะคือถึงแม้ว่าปัจจุบันสังคมจะยอมรับมากขึ้นไม่ได้มีแรงกดดันทางสังคมแล้วเท่าไหร่ต้องมีลูกต้องแต่งงานต้องอะไรแต่ว่าสิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือนาฬิการ่างกายเราหลังจากผ่าน35ไปเนี่ยมันก็จะยากแล้วในการที่จะมีลูกดังนั้นการฝากไข่ในวันนี้ไม่ได้ทำเพื่อมิ้นในวันนี้แต่ทำเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับมิ้นในวันข้างหน้าถ้าถึงตอนนั้นยังอยากมีลูกเราจะได้ยังพอมีโอกาสเท่านั้นเลยวิธีง่ายๆในการฝากไข่ก็คือทำข้อมูลก่อนว่าเราอยากจะไปฝากที่ไหนอย่างมิ้นเนี่ยทำที่ Bangkok IVF ค่ะเพราะว่าไปเซิร์ชมาแล้วคุณหมอคนนี้แบบเก่งมากแล้วก็เข้าไปปรึกษาคุยดูว่าคุณหมอน่ารักไหมรู้สึกยังไงกับสถานประกอบการอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้ารู้สึกโอเคแล้วก็ลองดูวันนี้เนี่ยที่จะไปก็จะเป็น process เกี่ยวกับการตรวจเลือดดูเรื่องฮอร์โมนความผิดปกติโรคต่างๆทำอัลตราซาวด์เพื่อดูไข่เราไปกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวมิ้นจะวนไปรับแม่แล้วเดี๋ยวก็ไปกับคุณแม่นะคะตอนนี้มิ้นอยู่กับคุณหมอแล้วนะคะก็เดี๋ยวมิ้นจะมาตั้งคำถามที่หลายๆคนอาจจะอยากรู้อันนี้เรามาเริ่ม process แบบว่าฝากไข่ใช่ไหมคะใช่ครับก็เป็นกระบวนการที่เราแนะนำให้ผู้หญิงที่มีอายุระหว่าง27 ถึง 35 ปีเนี่ยนะครับที่มีความตั้งใจอยากจะมีลูกแต่ว่ายังไม่มีความพร้อมหรือว่ายังไม่เจอชายในดวงใจเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการดีเนี่ยที่จะเก็บรักษาไข่มีค่าเอาไว้ก่อนเนื่องจากว่าไข่ของเราเนี่ยนะครับมันจะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาที่เพิ่มขึ้นผู้หญิงเนี่ยเราเกิดมาด้วยไข่จำนวนฟิกซ์ประมาณ 1-2 ล้านใบตอนเกิดนะครับนี่พอเราอายุเข้าไปถึง teen age เหลืออยู่แค่ 400,000 พอเราอายุ 36 ปีเนี่ยเหลือ 30,000 พออายุ 40 เนี่ยก็อาจจะเหลือสัก 4,000 ทำไมมันลงเร็วจังคะลงเร็วมากครับก็เป็นเหตุผลว่าพอถึงช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยก่อนที่มันจะสายเกินไปและเราเห็นว่าเรามีความจำเป็นเราก็ควรจะฟรีซไข่กลับมาคำถามอีกอันหนึ่งว่าทำไมถึงไม่23ทำไมถึงไม่20เราก็มองว่าการฟรีซไข่ไว้ตั้งแต่อายุยังน้อยขนาดนั้นอาจจะเร็วเกินไปสมมุติว่าเก็บเมื่ออายุ23และบังเอิญพออายุ25เจอชายในดวงใจแล้วแต่งงานไอ้ไข่ที่ฟรีซไว้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็เหมือนเปลืองเงินถูกต้องครับพอ27เนี่ยก็จะเริ่มหาผู้ชายยากนิดนึงหาผู้ชายยากนิดนึงอันที่สองก็คือว่าการงานเนี่ยกำลังก้าวหน้าอันนี้จะเป็นอุปสรรคทำให้เราเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรเราก็มาพบแพทย์ครับก็จะต้องมาประเมินว่า1ในสุขภาพเป็นยังไงปริมาณไข่ในรังไข่เนี่ยยังมีอยู่มากเพียงพอไหมก็คือ15 ถึง 20 ใบสมมติว่าตรวจร่างกายประเมินทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับพบว่าแข็งแรงดีพร้อมที่จะมาเริ่มกระบวนการกระตุ้นไข่ซึ่งกระบวนการกระตุ้นไข่นั้นจะเริ่มในวันที่2ของรอบประจำเดือนมันพอประจำเดือนมาปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็นัดหมายเข้ามาพบแพทย์เราก็จะทำการตรวจเลือดเพื่อดูฮอร์โมนว่าระดับของฮอร์โมนอันนั้นเนี่ยพร้อมสำหรับการกระตุ้นไข่ไหมจากนั้นเราก็จะตรวจอัลตราซาวด์ว่ามีไข่อยู่กี่ใบสมมุติว่ามีสัก12 ถึง 15 ใบก็จะเริ่มกระบวนการกระตุ้นไข่โดยฉีดยากระตุ้นไข่วันนั้นเลยยาฉีดนี้นะครับออกฤทธิ์ได้นาน5 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยคนไข้ก็ไม่ต้องกลับมาหาเราเลยจนผ่านไปแล้ว5 วันวันที่6จึงกลับมาดูว่าไข่ใบเล็กๆเติบโตไปถึงไหนแล้วถ้าเผื่อว่าไข่ในรังไข่นั้นโตประมาณสัก12 ถึง 13 มิลลิเมตรเราก็จะฉีดยากระตุ้นต่ออีกประมาณสัก2 วันไข่ส่วนใหญ่ก็จะได้ขนาดประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง10
7 มิลลิเมตรก็ถือว่าไข่มีความพร้อมที่จะได้ยาเข็มสุดท้าย ฉีดเพื่อให้ไข่ที่สุกพร้อมที่จะให้เราเก็บ เราก็จะนัดหมายเพื่อที่จะนำไข่ออกจากรังไข่ก็คือ 35 ชั่วโมง วันนี้เป็นวันที่ 20 เราก็จะมาพบกันเนี่ยนะครับในวันที่ 25 ถ้าวันที่25หนูไม่ว่างเนี่ย ก็อาจจะมาวันที่ 24 การเก็บไข่เนี่ยเป็นการผ่าตัดแต่ว่าเป็นการผ่าตัดย่อยโดยที่ไม่มีแผลเป็นคนไข้ก็จะต้องงดอาหารและน้ำหลังจากเที่ยงคืนพอฉีดยาสลบปุ๊บคนไข้ก็หลับภายใน 15 วินาที แต่พอเก็บไข่เสร็จเรียบร้อยคนไข้ก็จะตื่นทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการเนี่ยก็จะใช้เวลา 15 ไม่เกิน 20 นาทีมันก็สั้นมาก เร็วแบบนั้นเลยเหรอคะ เร็วมากครับ แล้วหนูสงสัยว่าเวลาแบบพอช่วงให้ฮอร์โมนเนี่ยค่ะเราจะกลายเป็นแบบก็อดซิลล่าเนี่ย เวลาเรากระตุ้นไข่เนี่ยนะครับยาเนี่ยมันจะไปกระตุ้นถุงไข่ให้เติบโตก็จะสร้างฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอสโตรไดโอหรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งในรอบธรรมชาติเนี่ยมีไข่สุกแค่ใบเดียว แต่เวลาเรากระตุ้นไข่เนี่ย12-15 ฟองเพราะฉะนั้นก็หมายว่าฮอร์โมนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น10 เท่าในบางคนเนี่ยอยู่ดีนึกอยากจะร้องไห้ก็ร้องไห้ขึ้นมาโดยที่ไม่มีเหตุผล มันจะเป็นนานไหมคะหลังจาก ไม่นานครับ ดูดไข่ จะเป็นในช่วง 2-3 วันสุดท้ายของการกระตุ้นไข่นะครับ พอเสร็จกระบวนการแล้วก็จะหายก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรง บางคนก็อาจจะมีน้ำหนักตัวขึ้น เพราะว่าไปดื่มน้ำมากก็จะบวมน้ำหรือไม่ก็หิวตลอดเวลาเราจะให้คำแนะนำคนไข้ว่าดื่มน้ำน้อย แล้วก็ทานอาหารพอประมาณ เหมือนกับกำลังลดน้ำหนักนะ เราจะไปปิ้งย่าง ใช่ไหมครับ คะเนี่ยมิ้นร้องไห้ทันไหมคะตอนนี้ พวกเราคงต้องร้องไห้ทุกคน ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ ด้วยความ ความรู้ ยินดี มากๆสวัสดี ครั ค่ะ บ เดี๋ยวเราไปเอาตราซาวด์มาตรงนู้นค่ะ ครับ หลังจากที่อัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วนะคะ มิ้นท์มีไข่ 20 ฟอง ก็คือทำได้ เดี๋ยวจะมาเจาะเลือดเพื่อตรวจอะไรคะ ตรวจฮอร์โมน เอ้ยไม่ชอบเจาะเลือดเลย จริงๆ โปรเซสนี้ก็น่าจะมีการใช้เข็มอยู่หลายที่หลายวันอยู่เหมือนกัน ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อ่า เอาแล้วนะคะพร้อมนะคะ ไม่พร้อมเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะเดี๋ยวคอยมีกำลังจะเลือดย้อนมาเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรอผลเลือดนะคะ ตอนนี้ได้ผลอัลตราซาวด์กับผลเลือดมาแล้ว ผลอัลตราซาวด์นี่นะครับมีไข่ในรังไข่ข้างขวาอยู่ 9 ใบนะครับแล้วก็ข้างซ้ายอยู่ 11 ใบ เราก็จะเริ่มได้ขั้นเดียวเราก็จะเชิญไปฉีดยา เขาฉีดที่ไหนอะคะ ฉีดที่หน้าท้องครับ อยากจะนั่งหรืออยากจะนอนดีคะ ท่าไหนเจ็บน้อยสุดคะ ถ้านั่งก็หน้าท้องมันจะหย่อนมันก็จะฉีดง่ายกว่า อ่ะ นั่ง ยังไง เข็มนิดเดียว โอเคค่ะ ทำก่อนค่ะหน้าท้องนิดนึงนะคะเรียบร้อย เรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ ที่แล้วเหรอ ใช่ เป็นไงเดี๋ยว ถ้ามินอารมณ์มากกว่าช่วงมีเมน10 เท่ามาทำไง ไล่เธอจากบ้าน กลับบ้านค่ะคุณแม่ค่ะ ขอตังค์ด้วยค่ะ ค่าเก็บไข่นะคะ180,000แล้วก็ฟรีเก็บไข่นะ1 ปี แล้วถ้าจะเก็บเพิ่มอีก5 ปีนะคะ ก็5 ปี 40,000อ่ะ อยู่ไหนที่เหตุผลที่เอาตังค์เอาของมาคือสิ่งนี้นะ ชื่อมาด้วยมั้ยก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเข็มหน้านะคะวิจะคอยอัปเดตอาการให้ทุกวันแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ขอเดี๋ยวไปจ่ายเงินแล้วไปกินข้าวกันจุ๊บฉีดฮอร์โมนมาได้3 วันแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าอาจจะมีแบบน้ำตาบ้างมินบอกเลยว่าของมินไม่ใช่น้ำตาของมินเป็นน้ำตกค่ะ มันร้องไห้ทั้งวันเลยค่ะ สิ่งที่พกตอนนี้ก็คือที่ประคบตาไม่ให้ตาบวม ตอนนี้อาจจะเป็นแค่แบบที่เราสูพรุ่งนี้พอฉีดก็เป็นในแองการาฟอลพอวันช่วงก่อนเก็บไข่ไปก็อาจจะกลายเป็นแบบน้ำท่วมโลกเลยค่ะ ทุกคนเตรียมเรือโนอาหนีน้ำท่วมด้วยนะคะ
กลับมาฉีดฮอร์โมนรอบ 2 ก็เดี๋ยวต้องตรวจเลือดอัลตราซาวด์เพื่อดูไข่ดูปริมาณฮอร์โมนก็คือตั้งแต่ร้องไห้เบรกดาวน์ไปรอบนั้น คุณหมอบอกว่าปกติคนส่วนใหญ่ไม่เซนซิทีฟขนาดนี้เซนซิทีฟหนักๆจะเป็นผู้หญิงอินเดีย แม่เลยบอกว่าเลิกกินอาหารอินเดียสักพักไหม กลับมาตรวจเลือดอีกแล้วค่ะมินบอกเลยว่ามินก็แป๊บนึงนะคะบอกว่าที่พอแล้วค่ะทีหลังจับมินมัดดีกว่า อันนี้อัลตราซาวด์แล้วตรวจเลือดแล้ว ก็ผลเลือดเนี่ยออกมาดีนะครับ แล้วก็ไข่ในรังไข่เนี่ยนะครับ ก็ด้านขวาเนี่ยมีทั้งหมด8ใบโตใกล้เคียงกันเนี่ยก็มีประมาณ4ใบนะแล้วก็ขนาดกลาง3ใบขนาดเล็ก1ใบส่วนด้านซ้ายเราก็มีไข่ทั้งหมด10ใบโต4ใบขนาดกลาง5ใบขนาดเล็ก1ใบเพราะฉะนั้นก็มีใหญ่8ใบขนาดกลาง8ใบเราต้องพยายามตะล่อมนะครับว่าให้มีไข่ขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดกลางใกล้เคียงกัน ซึ่งเราจะฉีดยาต่ออีก2 วันนะครับ ได้ค่ะ แล้วพบกันในวันพฤหัสนะครับ เรากำลังจะไปที่ห้องฉีดยา เพราะว่าแม่เข้ามาด้วยเพราะว่ามาต้องเรียนรู้วิธีการปักเข็มให้เขาเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้ระหว่างที่เราเดินทางไปถ่ายงานต่างจังหวัดด้วยกัน แม่ก็ต้องเป็นคนปักเข็มให้มีบนรถตู้แต่แม่เป็นคนซาดิสมากเลยว่าแม่เป็นคนชอบให้เห็นลูกเจ็บปวดแล้วเขาก็จะมีความสุข ดูวิธีฉีดยา เห็นไหมมีความสุขคุยกันเลย เป็นยากระตุ้นให้ไข่โตแล้วก็การไข่ตก1ตัว ฉีด2 เข็มแล้วคะวันนี้ ใช่ค่ะ ผสมกันไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้ค่ะ ให้คุณแม่ฉีดให้ใช่ไหมคะ ไม่ค่ะคุณแม่ดูก่อนเฉยๆค่ะ มาดูนะเราเบาๆเราเคยฉีดยามาบ้างหรือเปล่า ฉีดให้มองโก มองโกคือหมาที่บ้านใช่อ่ะวันนี้คือเครื่องมือฉีดนะคะ ใช่ค่ะ งั้นฉีดให้คุณแม่ดูก่อนนะคะ อันดับแรกก็เปิดคุณแม่เปิดปากกาก่อนหมุนได้เลยหมุนได้เลยค่ะเอาละเดี๋ยวอันนี้ใส่เข้าไปในหัวสีเหลืองค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดออกวันนี้ฉีด200 ยูนิต แต่พรุ่งนี้คุณแม่หมุนไป150 ยูนิตนะคะ ก็ดูสเกลตรงนี้เลข0 มองเห็นไหมอ่ะมองเห็นไหมอ่ะเรามองเห็นเป้า คุณแม่หมุนไป150ค่ะ เกินนั่น160มองเห็นไหมอ่ะเรามองเห็นเป้า มันไม่กลับไม่ได้ ใช่มันขายไม่ได้แล้ว เดี๋ยว ก็ มิ้น ศูนย์ใหม่ หมุนเอง หมุนกลับ มันกลับ จึ้งนี้ค่ะหมุนไปอีก0ดังแก๊กหมุนไปโอเคแล้วก็หมุนใหม่150 คะแนนปุ่นช้า ค่อยๆหมุนค่ะ ๆเนี่ยโอเค ดีๆนะเราอ่ะดีๆนะ หยิบเข็มขึ้นมาค่ะ ใส่เข้าไปตรงๆ ให้มันลงล็อกเฉยๆนะคะตอนจะฉีดเราต้องดึงให้เห็นเข็มแล้วค่อยฉีดนะคะ โอ้ย โอเค ดูเข็มสิ แล้วปักมิดเลยเหรอคะ ค่ะ ปักมิดนี่วัน1 ข้อนิ้วอะมาทำได้จริงเหรอวันเนี้ย เดี๋ยวดูวิธีเดี๋ยวดู โอ้ยพิมพ์เข้ามือแรงเลยเมื่อกี้อะมาตาเราไม่ดีไงตาเราไม่ ใช้ ดี ไม่ต้องอันนี้ แล้วก็หมุนออกไปเลยนะคะ ค่ะ ลองให้คุณแม่จิ้มให้เข็มหนึ่งไหมคะ ไม่เอาค่ะจริงเหรอ ใช่ก็เดี๋ยวพยาบาลจิ้มให้เข็มหนึ่งคุณแม่จิ้มเข็มห แล้ นึ่ ว ง ถ้าแม่จิ้มเข็มหนึ่งวันนี้แล้วหนูไม่โอเคกับแม่แล้วหนูทำไง พรุ่งนี้จิ้มเอง ใช่พรุ่งนี้ได้จิ้มเองอย่างนี้ บ ใช่ไหม ริเว คะ ณที่ฉีดก็จะเป็นฝั่งขวากับซ้ายนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เป็นแอลกอฮอล์ตรงที่เราจะฉีด อ๋อ เดี๋ยววันนี้พร้อมแล้วนะไปนะคะ ไม่เคยพร้อมเลย ไม่ต้องมองไม่ต้องมองน้ำมอง ตาตาแล้วก็ชอบมาเดิน เสร็จแล้วค่ะเข็มนี้เจ็บไหม ไม่เจ็บเลย โอ ค่ะ เคมีเรียบร้อย มาดีๆนะหมา I trust you ขอแว่นได้ไหมครับ หมา แล้วเวลากดคือกดตรงนี้นะ ใช่ค่ะแต่อย่าเพิ่งกดนะปักก่อนแล้วค่อยเอา ปั มาก ก่อนกดที่หลังหมา I trust you I trust you แล้วสกิล กดที่เชียร์ก็ลงมาแล้ว yes โอเคเดี๋ยวกลับบ้านแล้วรู้สึกว่าวันนี้มันพอ คือตอนนี้นะคะก็คือเราออกมาถ่ายทำที่สัตหีบแล้วก็เป็นการฉีดแบบ outdoor โดยคุณกุ้ง ขอกล่องโฟมหน่อยค่ะ นี่นะคะคืออุปกรณ์ที่เตรียมมาเพราะว่าเราต้องแพ็คเรากับว่ามันอยู่ในตู้เย็นนะคะ
ต้องทำยังไงมาทบทวนด้วยตัวเองก่อน ก็คือหมุนก่อน เปิดปากกาก่อนเปิดปากกาก่อน หมุนไม่ออก แป๊บนึง นี่ออกมาแล้ว แต่ตรงเนี้ยต้องหมุน เพื่อที่จะใส่หลอดยาเข้าไป ใส่เข้าไปในหัวสีเหลืองค่ะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ก็เข้าไปแล้วตัวนี้กดตัวนี้หมุนตรงนี้ไปที่150เราก็ค่อยๆหมุน ไม่หมดใช่ไหม นี่นี่ เราไม่หมดใช่ไหมเกินนั่น160โอ้ยแป๊บนึงพอแล้ว150 พอดี นี่คือเข็มนะฝังไปอย่างนี้เหรอ ใส่เข้าไปตรงๆ ให้มันลงล็อกเฉยๆนะคะ เดี๋ยวค่อยเปิดนะเดี๋ยวค่อยเปิดเช็ดแอลกอฮอล์แผ่นไปไหนแล้ววะรูหายไปไหนแล้ววะ จับรู จำรูได้ปะแล้วแม่ก็ตาดี โอเคอันนี้เข็มนี่จะทื่อนิดนึง มันช่างมันมาอย่าไปพูดถึงอย่าไปพูดถึงอ่ะทุกคนปรบมือให้แม่หน่อยมา Bravo ไม่ยากเลยกลับบ้านแล้วเดี๋ยวก็เหลือแค่ไปหาหมอ พรุ่งนี้ไปอัลตราซาวด์แล้วก็ตรวจเลือดครั้งสุดท้าย แล้วก็หลังนั้นก็คือ วันอาทิตย์ เอา ก็ ไข่ออกโอ้ย ถอนหายใจ ถ ทุ อก น วั หาน ยใจอีกแล้ว ครั้งสุดท้ายนะคะ ไม่ต้องดูกันนะคะทุกคนปิดกล้องมิ้นชินแล้ว เดี๋ยวรอผลเลือด1 ชั่วโมงแล้วก็พบคุณหมอแล้วเราก็จะนัดวันเก็บไข่กันค่ะ คุณหมอคะเป็นยังไงบ้างคะ ผลฮอร์โมนดีนะครับ แล้วก็ไข่เนี่ยที่น่าจะใช้ได้นะจะอยู่ประมาณสัก13-14 ใบ ซึ่งก็เป็นไปตามเกณฑ์แล้ววันนี้ก็จะไม่มียาฉีดอะไรละนะครับจะมียาฉีดทีพรุ่งนี้6 โมงเช้าตั้งนาฬิกาปลุกด้วยนะคะแล้วก็วันที่จะเก็บไข่ก็จะเป็นวันเสาร์ที่28นี้เดินทางมาถึงที่คลินิกเนี่ยนะครับไม่เกิน 4 โมงครึ่งแล้วเราก็จะเสร็จประมาณสัก19 นาฬิกาแล้วก็กลับบ้านไปนอนพักสิ่งที่เราทำคือหลังจากที่เราเก็บไข่ไปแล้วเนี่ยนะครับ5 วันจะต้องยังคงดื่มน้ำน้อยนะคะแล้วก็ทานอาหารอ่อนย่อยง่ายๆนะครับและก็ทานโปรตีนมากหน่อยไข่ต้มโดยรับทานเฉพาะไข่ขาวเป็นไข่แดง โหนี่กะว่าซาโทกเลยนะ ถ้าเผื่อว่าเราปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของหมอเนี่ยนะครับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะไม่อืดท้องนะครับจะไม่มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็จะรู้สึกสบายนะครับ ได้เลยค่ะ โอเคแล้วเราพบกันนะครับในวันเสาร์ ได้เลยค่ะตอนนี้ค่ะ6 โมงเช้าเดี๋ยวฉีดยาก่อนนะคะเข็มสุดท้ายแล้วนะคะ นะโอเคนะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณแม่มากค่ะบราโวคุณแม่บราโวเจอกันวันดูดไข่ตอนนี้เวลา5 โมงนะคะอีกแป๊บนึงคือจะ5 โมงครึ่งแล้วก็เลยจะขึ้นไปก่อนที่มาครบทีมเอามาทำอะไรคะเอามารอเริ่มโปรเซส5 โมงครึ่งลงมาตอนประมาณเกือบทุ่มแล้วก็ตอนนี้คือจองร้านอาหารจีนมาแล้วเดี๋ยวมินขึ้นแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาบอกความรู้สึกหลังจากแบบมึนๆตื่นขึ้นมาเป็นกำลังใจให้กับไข่13 ฟองของมินด้วยทุกคนฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะ ยังเบลออยู่ ใช่ก็รู้สึกก็หลับไปเลยมันแบบมันเย็นฟูบแล้วก็หลับไปเลยแล้วก็ตื่นมาอีกทีครึ่งชั่วโมงถัดไปแล้วก็หน่วงท้องนิดหน่อยอย่าเพิ่งคุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไว้เราค่อยคุยกันดีกว่าเดี๋ยวขอไปหาอะไรกินเบาๆแล้วเดี๋ยววันมินสรุปให้ทีหลังอีกเดี๋ยวค่ะก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสรุปสุดท้ายก็คือได้ไข่ที่สมบูรณ์ทั้งหมด10 ฟองแล้วก็ฟรีซเก็บไว้แล้วเรียบร้อยตอนนี้คือแบบฟรีดอเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะตอนนี้รู้สึกว่าเราสามารถออกไปทำทุกอย่างให้เต็มที่โดยไม่มีแรงกดดันด้วยนาฬิกาชีวิตอีกแล้วอะว่าเฮ้ยเราต้องทำอันนี้ตอนนี้เราต้องรีบหาแฟนต้องรีบแต่งงานเพื่อว่าเราจะได้มีลูกได้ทันเวลาครั้งนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะคะที่ Bangkok IVF Center นะก็คือเขาอยู่กับเราไปตลอดทาง8 วันที่เลยนะตอนที่เราคลายก็โทรหาดูโอเคไหมคะอะไรเงี้ยแล้วคอยอธิบายขั้นตอนให้เราครบถ้วนมากว่าเราจะต้องเจออะไรรู้สึกยังไงต้องกินยังไงก็ทำให้มันผ่านมาได้ด้วยดีค่ะวันนี้มินก็ขอไปใช้ชีวิตต่อกันนะคะ